หมอยาเพราะรักท่านอ๋องไร้ใจตอนที่110ตั้งใจยั่วยุวงรัชทายาทเห็นอ๋องฉีเดินออกไปแล้วก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรอีกนอกจากพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าไม่ผิดข้าไปเยี่ยมเสด็จอามามีปัญหาอย่างนั้นหรือพาผู้คนนับพันไปดักซุ่มอยู่รอบตำหนักกลับบอกว่าไปเยี่ยมข้าหรือซือถูเย่หันหน้าไปพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่นุ่มนวลเลยสักนิดแต่เมื่อได้ยินมาจากทุกคนกลับน่ากลัวราวกับคมดาบอย่างไรอย่างนั้นวงรัชทายาทส่งเสียงหือออกมาไม่ผิดข้าพาคนไปปกป้องเสด็จอาเห็นได้ชัดว่าไม่ค่อยมีคนซาบซึ้งน้ำใจสักเท่าไหร่ไม่ให้เข้าไปไม่มีคำสั่งของข้าใครก็ไม่กล้าระดมทหารกว่าพันคนมาหรอกใครให้อำนาจกับเจ้ามากมายเช่นนี้กันซือถูเย่ผู้สุภาพอ่อนโยนได้ถามนายเสียอันดังวงรัชทายาทผู้ที่อึดอัดยืดยาดก็ได้ยืนขึ้นก่อนจะพูดด้วยความโกรธเคืองทันใดไม่ใช่เพราะทหารพันกว่าคนหรอกใช่ไหมข้าเป็นถึงรัชทายาทระดมทหารกว่าพันคนยังต้องได้รับการอนุญาตจากอ๋องซื่อเจิ้งอีกหรือซือถูเย่ตะโกนออกไปเสียงดังว่าสร้างสู่ฝ่ายทหารอยู่ไหนสร้างสู่ฝ่ายทหารขานรับในทันใดกระหม่อมอยู่พะยะค่ะบอกองค์รัชทายาทไปการระดมทหารส่วนตัวเกินพันคนต้องโดนลงโทษเช่นไรสร้างสู่ฝ่ายทหารรีบตอบกลับไปว่ารายงานต่อท่านอ๋องหากไม่มีคำสั่งจากฝ่ายทหารหรือท่านอ๋องออกคำสั่งไม่มีอำนาจสั่งการทางด้านทหารระดมทหารกว่าพันนายโดยพละการมีโทษตายสถานเดียวพะยะค่ะวงรัชทายาทบันดาลโทสะเป็นฟืนเป็นไฟทันใดข้าเป็นถึงองค์รัชทายาทเจ้ากล้าฆ่าข้าอย่างนั้นหรือซือถูเย่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าไม่มีคำสั่งของฝ่ายทหารไม่มีคำสั่งจากข้าและก็ไม่มีอำนาจสั่งการทางด้านทหารเจ้าระดมทหารเช่นนี้ไปทำไมข้าอยากจะรู้เสียจริงบางทีนายพลณที่แห่งนี้อาจจะสามารถอธิบายได้ทหารที่องค์รัชทายาททำการระดมในครั้งนี้คือค่ายทหารไหนผู้ใดเป็นผู้ปกครองเมื่อทุกคนได้ยินคำพูดนี้ต่างก็พากันเข้าใจทำไมซือถูเย่ถึงไม่มีทางปล่อยทหารนับพันเขาต้องการตัดแขนของเหลียงไท่ฟู่และสังหารนายพลนายหนึ่งเหลียงไท่ฟู่จึงรีบก้าวขึ้นหน้าก่อนจะพูดขึ้นด้วยใบหน้าเรียบเฉยว่าท่านอ๋องการระดมทหารในครั้งนี้ขององค์รัชทายาทก็เพื่อต้องการปกป้องอันตรายให้แก่ท่านอ๋องจริงๆพะยะค่ะเป็นการจัดการแบบพิเศษคำสั่งทหารเทียบเท่าภูผาเจ้าจะบอกว่าเป็นการจัดการแบบพิเศษกับข้าอย่างนั้นหรือไทฟู่ต้องกลับไปอ่านกฎระเบียบของแคว้นต้าโจ้สักหน่อยแล้วกระมังซือถูเย่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาไทฟู่เงยหน้าขึ้นจากนั้นก็มองไปทางซือถูเย่ก่อนพูดขึ้นว่าท่านอ๋องกฎระเบียบแคว้นต้าโจ้มีเงื่อนไขในการระดมทหารอยู่ข้อหนึ่งหากมีเหตุการณ์พิเศษทหารสามารถรับคำสั่งจากนายพลตามสถานการณ์จริงได้โดยการระดมทหารขนาดเล็กองค์เล็กๆต่ำกว่า 5,000 คนในสถานการณ์ที่อันตรายท่านอ๋องก็เคยพบเจอกับนักฆ่ามาก่อนและเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดวงรัชทายาทเป็นห่วงความปลอดภัยของท่านอ๋องจึงได้นำเหตุการณ์นี้แจ้งตรงต่อนายพลเป้าหมายขององครักษ์ในตำหนักท่านอ๋องนายพลพิจารณาตามสภาพเหตุการณ์จริงจึงได้ทำการเคลื่อนทัพมายังตำหนักท่านอ๋องเพื่อรักษาปกป้องตำหนักท่านอ๋องไม่มีวินัยทหารออกแนวรบและไม่มีกฎระเบียบของการออกแนวรับเพียงแต่พิจารณาผิดพลาดลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีด้วยกระบองทหาร50 ครั้งก็ถือว่าเป็นการลงโทษแล้วนะพะยะค่ะซือถูเย่ถามสร้างสู่ฝ่ายทหารอีกครั้งหากเป็นดั่งที่ไทฟู่พูดก็สามารถระดมกำลังทหารได้อย่างนั้นหรือสร้างสู่ฝ่ายทหารตอบกลับไปว่ารายงานท่านอ๋องหากเป็นดั่งที่ไทฟู่พูดไว้สถานการณ์ฉุกเฉินสามารถยื่นคำร้องขอระดมทหารต่อฝ่ายทหารได้พะยะค่ะส่วนกลางจะส่งคนและองค์รัชทายาทไปยังค่ายทหารพร้อมกันแต่ฝ่ายทหารยังไม่ได้รับการยื่นคำร้องขององค์รัชทายาทแต่อย่างใดเลยพะยะค่ะเซียวโท่จึงพูดขึ้นน้ำเสียงราบเรียบว่า1,000 คนสามารถระดมหน่วยราชองครักษ์ประจำวังหลวงได้ทำไมจะต้องระดมทหารด้วยล่ะพะยะค่ะซือถูเย่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเมื่อพูดเช่นนี้สถานการณ์พิเศษที่ไทฟู่พูดถึง
ไม่มีการดำรงอยู่ของป่าเย่หนึ่งในทหารพันนายที่ดำเนินการโดยพลการใช่หรือไม่สร้างสู่ฝ่ายทหารตอบกลับไปอย่างไม่ลังเลว่ารายงานท่านอ๋องไม่ผิดพะยะค่ะป่าเย่ไม่ได้รับการยื่นร้องขอของฝ่ายทหารแต่อย่างใดอีกทั้งหลังจากที่ระดมทหารออกไปแล้วก็ไม่มีรายงานของฝ่ายทหารจึงนับว่าเป็นการระดมทหารเป็นการส่วนตัวตามกฎระเบียบของทหารสมควรตายสถานเดียวพะยะค่ะซือถูเย่เงยหน้าขึ้นซูชิงพะยะค่ะซูชิงเดินขึ้นหน้าพร้อมกับส่งเสียงขานรับซือถูเย่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่ารับคำสั่งจากข้าไปนำตัวไปเย่มาประหารเพื่อเตือนไว้เป็นเยี่ยงอย่างสีหน้าของเหลียงไท่ฟู่ซีดเผือดไปในทันทีช้าก่อนเขาเดินขึ้นหน้ามาก้าวหนึ่งพร้อมกับจ้องขเหม็งไปยังซือถูเย่ใกล้ๆกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกแผ่ขยายความโกรธเคืองออกมาทางแววตาท่านอ๋องกฎระเบียบนั้นสำคัญแต่นายพลไประดมทหารออกไปก็เพื่อปกป้องท่านอ๋องถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรสู้ได้แต่มันก็เป็นการแสดงความซื่อสัตย์ภักดีต่อท่านอ๋องหากท่านอ๋องยังยืนหยัดที่จะประหารนายพลผู้ที่จนรักภักดีต่อบ้านเมืองส่งผลให้จิตใจของนายทหารและเหล่าทหารหารเย็นสถานนั้นเท่ากับว่าแคว้นต้าโจ้บกพร่องไร้ประโยชน์เชื่อเถอะว่าฮ่องเต้ที่ประทับอยู่ณที่แห่งนี้ก็ไม่มีทางชื่นชมวิธีการของท่านอ๋องเป็นแน่ฮองเฮาจึงได้พูดขึ้นว่าใช่ท่านอ๋องนายพลไปผู้นี้ทำเพื่ออยากปกป้องความปลอดภัยให้แก่ท่านอ๋องท่านอ๋องไม่รู้สึกซาบซึ้งก็ไม่สมควรคิดบัญชีเช่นนี้เหลียงไท่ฟู่มองไปทางเฉินเซี่ยวเซี่ยวเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาเฉินเซี่ยวเซี่ยวหรือจะไม่รู้ความคิดของซือถูเย่เขาอยากจะฆ่าไปเย่อยู่แล้วนายพลที่มีอาการหวาดกลัวจะต้องมุ่งหน้าไปขอความช่วยเหลือต่อเหลียงไท่ฟู่ในวันข้างหน้านายพลไปผู้นี้จะต้องใช้อำนาจบาดใหญ่อย่างโอหังโดยการใช้อำนาจทางการทหารต่อข้าราชการคนอื่นๆด้วยความโอหังอวดดีทำให้คนจำนวนมากรู้สึกไม่ถูกชะตาเขาหันไปพึ่งพาเหลียงไท่ฟู่มีเหลียงไท่ฟู่ผู้นี้เป็นที่พึ่งพิงดังนั้นคนจำนวนมากจึงต่างก็ทำได้เพียงแค่กล้าโกรธแต่ไม่กล้าพูดหากตัวเองแสดงความต้องการออกไปจะต้องสร้างความไม่พอใจเพื่อนร่วมสงครามอย่างแน่นอนแต่เขาทำได้เพียงแค่ยืนอยู่ทิศทางเดียวกันกับเหลียงไท่ฟู่เท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้เป็นการขี่เสือที่ยากจะลงแล้วดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแค่เดินขึ้นหน้าแล้วพูดขึ้นว่าท่านอ๋องกระหม่อมคิดว่านายพลไปทำการระดมทหารโดยพลการต้องได้รับโทษแต่นี่เป็นความผิดครั้งแรกได้โปรดให้ท่านอ๋องละเว้นชีวิตของเขาด้วยใช้กระบองทหารเฆี่ยนตีเพื่อเป็นการลงโทษ50ครั้งน่าจะเพียงพอแล้วเหลียงไท่ฟู่ที่ส่งเสียงขอความช่วยเหลือไปทางเฉินเซี่ยวเซี่ยวคนขององค์รัชทายาทต่างก็พากันคุกเข่าวิงวอนซือถูเย่ชำเลืองไปทางศีรษะดำๆของคนเหล่านี้จากนั้นก็หัวเราะอย่างเย็นชาออกมาเยี่ยมได้ยินมาว่าก่อนหน้านั้นพวกเจ้าก็พากันไปคุกเข่าอยู่ด้านหน้าพระตำหนักของฮองไท่เฮามาก่อนเพื่อวิงวอนขอให้ฮองไท่เฮาเป็นผู้บริหารประเทศบัดนี้ก็มานั่งคุกเข่าอ้อนวอนอยู่ด้านหน้าของข้าเพื่อนายพลที่ล่วงละเมิดกฎข้อบังคับของทหารผู้หนึ่งกราบทูลข้อราชการของจุงซูเสิร์และห้องหนังสือหลวงไม่มีการลงโทษจนสะสมจนเท่าภูเขาเมื่อเห็นเหล่าข้าราชการของแคว้นต้าโจ้อำนาจแก่งแย่งชิงดีที่อยู่ภายในใจก็ค่อยๆสงบลงยังคิดว่านี่เป็นการรับใช้เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนอย่างนั้นหรือแคว้นต้าโจ้มีขุนนางเหล่านี้ไม่ช้าก็เร็วประเทศต้องล่มจมอย่างแน่นอนเมื่อองค์รัชทายาทได้ยินก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเสด็จอาระวังด้วยในฐานะที่เป็นถึงอ๋องซื่อเจิ้งพูดจาสาปแช่งประเทศท่านยังรู้สำนึกฐานะตัวเองอยู่บ้างไหมเจ้ารู้จักคำว่าฐานะสองคำนี้หรือเจ้าจำฐานะของตัวเจ้าได้หรือไม่เคารพฐานะของตัวเองบ้างไหมซือถูเย่ตะโกนออกไปด้วยความโกรธเคืองอย่างฉับพลันในฐานะที่เป็นถึงองค์รัชทายาทหน้าที่ของเจ้าเป็นความหวังของฮ่องเต้และประชาชนปล่อยให้เหล่าขุนนางที่ตระกลตรากรลามยุยงอยู่เบื้องหลังถึงเจ้าจะเติบโตเพิ่มขึ้นเล็กน้อยวันนี้ตำแหน่งผู้ดูแลประเทศไม่ใช่หน้าที่ของข้าหากขืนเจ้ายังทำเช่นนี้ต่อไปมาดูสิว่า
ตำแหน่งองค์รัชทายาทจะรออดทนไปได้สักกี่วัน พอได้แล้ว อย่าคิดว่าท่านเป็นเสด็จอาของข้าแล้วคิดจะมาดูถูกคนที่อายุน้อยกว่านะ ท่านไม่มีคุณสมบัติมากพอจะที่จะดุด่าว่ากล่าวข้าเสด็จแม่ยังไม่เคยว่าข้าเลย ท่านมีสิทธิ์อะไรมาต่อว่าข้าเสด็จพ่อให้ท่านเป็นผู้ดูแลประเทศ ไม่ใช่ให้ท่านมากดดันข้าหากท่านไม่อยากเป็นคนที่คอยดูแลประเทศ ก็ไปซะ ไม่ต้องมาทำตัวครอบครองชักโครกให้เสียเวลา ภายใต้อารมณ์โกรธเคืองขององค์รัชทายาทคำพูดนี้ถือว่าไม่เกินไปแต่อย่างใด ในเวลานี้ได้ดึงดูดสายตามาเป็นจำนวนมาก ในฐานะที่เป็นถึงองค์รัชทายาทพูดจาหยาบคายออกมาเช่นนี้ ต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ น่าเสียดายฐานะไปเสียจริงๆฮ่องเต้ต้องการตัวเขา แต่รู้สึกว่าซือถูเย่นั้นทำเกินไป ปล่อยให้องค์รัชทายาทระเบิดหาออกมา อีกทั้งยังมองไปทางซือถูเย่ว่าจะกล้าทำเช่นไรต่อไปไทฟู่เองก็มองไปทางซือถูเย่ด้วยสัญชาตญาณไม่ผิด เขาเป็นเพียงแค่อ๋องซื่อเจิ้งผู้ดูแลประเทศ แต่องค์รัชทายาทเป็นผู้ถูกคัดเลือกที่จะได้ครองบัลลังก์คนต่อไปซือถูเย่ไม่ได้ด้อยไปกว่าองค์รัชทายาทแต่อย่างใด อีกทั้งการพูดจาหยาบคายออกมา องค์รัชทายาทสามารถลุกขึ้น กล่าวเพื่อความเป็นธรรมได้แม้ว่าจะหยาบ แต่ก็สมเหตุสมผล อีกทั้ง หากเขากล้าทำอะไรองค์รัชทายาทก็เป็นการพิสูจน์จิตใจของวงตระกูลไม่ใช่หรอกหรือ ตอนที่111ลงโทษองค์รัชทายาททุกคนต่างก็เห็นซือถูเย่รัชทายาทตั้งใจยั่วยุเห็นชัดๆเลยว่ามีเจตนาจะทำให้โกรธ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอ๋องซื่อเจิ้งผู้ดูแลประเทศ ก็สามารถตำหนิรัชทายาทและสั่งสอนรัชทายาทได้ เพียงแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งรัชทายาทนั้นเขาจะนั่งได้จนถึงเมื่อไหร่คำพูดพวกนี้มีเพียงฝ่าบาทเท่านั้นที่จะพูดได้ เขาใช้อำนาจของฮ่องเต้กับการเมือง และตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ใช่ฮ่องเต้ซือถูเย่เองก็ไม่ได้โกรธ เพียงแต่สั่งให้คนพาเปากงกงของฮ่องเต้เข้ามา เปากงกงอยู่ปรนนิบัติรับใช้ฮ่องเต้มาหลายปี และยังเคยรับใช้ฮ่องเต้องค์ก่อนเป็นคนเก่าแก่ของวังหลวง แม้แต่ไทฮองไทเฮาก็ยังต้องไว้หน้าเขาอยู่ เมื่อเปากงกงมาถึงก็โค้งตัวลงคำนับแล้วพูดว่าถวายบังคมฮองเฮาเหนียงเหนียงและท่านอ๋องลุกขึ้นเถอะฮองเฮามองไปที่ซือถูเย่ด้วยความไม่พอใจเปากงกงกำลังอยู่รับใช้ฮ่องเต้เจ้าจะให้เขาเข้ามาทำอะไรซือถูเย่ไม่ได้ตอบคำถามของฮองเฮาแต่กลับถามว่าเปากงกงโปรดอ่านราชโองการฉบับที่2ของฮ่องเต้เปากงกงดูเหมือนเตรียมพร้อมมาก่อนแล้วรับคำสั่งแล้วพูดว่าพะยะค่ะพระราชโองการฉบับที่2ของฮ่องเต้พระราชโองการฉบับแรกที่ฮ่องเต้เขียนเอาไว้ก็คือประกาศให้ซือถูเย่เป็นผู้ดูแลประเทศและยังมอบหมายให้ดูแลจัดการเรื่องราวต่างๆทุกคนไม่รู้ว่าจะมีพระราชโองการฉบับที่2ด้วยทุกคนต่างมองหน้ากันไปมาแม้แต่เหลียงไทฟู่ก็ยังหันไปมองฮองเฮาสีหน้าของฮองเฮาเหมือนจะงุนงงจากนั้นก็ถามซือถูเย่ว่าพระราชโองการฉบับที่2อะไรฮ่องเต้เขียนพระราชโองการฉบับที่2ด้วยหรือซือถูเย่พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบไม่ใช่แค่ฉบับที่2เท่านั้นพอพูดประโยคนี้ออกมาสีหน้าของฮองเฮาก็เปลี่ยนเป็นซีดเผือดทันทีนางเริ่มกระวนกระวายใจพระราชโองการฉบับนี้เขียนว่าอะไรนางก็พอจะคาดเดาได้บ้างและเป็นอย่างที่คาดเอาไว้จริงๆเปากงกงประกาศราชโองการด้วยราชโองการแห่งสวรรค์ฮ่องเต้จึงทรงมีรับสั่งว่าข้าป่วยเรื้อรังมายาวนานไม่มีวี่แววว่าจะทุเลาลงดังนั้นข้าจึงขอมอบอำนาจในการบริหารบ้านเมืองของฮ่องเต้ให้แก่ซือถูเย่อนุญาตให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนปกครองประเทศชั่วคราวหากข้ามีเวลาจำกัดรัชทายาทจะได้รับการสนับสนุนเพื่อขึ้นครองราชย์จากผู้สำเร็จราชการแทนความกังวลเดียวของข้าก็คือรัชทายาทยังหนุ่มและเป็นคนอารมณ์ร้อนไม่ฟังคำสั่งสอนอีกทั้งข้ายังไม่มีเวลาคอยอบรมสั่งสอนจึงเป็นเหตุให้รัชทายาทดื้อรั้นหัวแข็งไม่มีมารยาทข้าวางแผนเพื่อแคว้นต้าโจจึงต้องแจ้งขุนนางราชสำนักทุกท่านหากรัชทายาทประพฤติตัวไม่ดีทำเรื่องที่ขัดต่อกฎหมายบ้านเมืองและยังไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนข้าก็ยากจะให้อภัย
จึงอนุญาตให้ผู้สำเร็จราชการแทนใช้อำนาจลงโทษกับรัชทายาทได้รัชทายาทที่นั่งอยู่บนเก้าอี้พูดพึมพำเบาๆว่าเป็นไปไม่ได้ท่านพ่อไม่เขียนราชโองการเช่นนี้แน่นอนสีหน้าท่าทางของซือถูเย่ดูทะนงตนหลังจากเปากงกงอ่านพระราชโองการฉบับที่2เสร็จแล้วก็เชิญเขากลับไปเซี่ยวโล่เย่ตะลึงงันไปครู่หนึ่งจับหลิงหลงฮูหยินเอาไว้แน่นนี่มันเกิดเรื่องอันใดขึ้นจะปลดองค์รัชทายาทออกจากตำแหน่งอย่างนั้นหรือไม่ได้ปลดองค์รัชทายาทออกจากตำแหน่งถึงแม้นางจะไม่ใช่พระสนมขององค์รัชทายาทแต่ตอนนี้นางกับองค์รัชทายาทเฉินเซี่ยวเซี่ยวได้ยินเข้าก็พลันหันไปมองเซี่ยวโล่เย่ด้วยสายตาที่โหดเหี้ยมและตำหนิเสียงทุ้มต่ำว่าอุปปากหลังจากพระราชโองการฉบับนี้ถูกประกาศออกไปแล้วหัวใจของเฉินเซี่ยวเซี่ยวก็เต้นตึกตักเสียงดังซือถูเย่มีอำนาจถอดถอนรัชทายาทได้นี่ก็หมายความว่าถึงแม้ฮ่องเต้จะสวรรคตรัชทายาทก็อาจจะไม่ใช่ผู้ที่ได้รับตำแหน่งฮ่องเต้องค์ต่อไปสินะหลังจากรัชทายาทเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองก็เอ่ยปากพูดขึ้นมาว่าท่านพ่อบอกเอาไว้ในราชโองการว่าหากข้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองและอบรมสั่งสอนหลายครั้งข้าก็ยังไม่ปรับปรุงแก้ไขถึงจะสามารถถอดข้าออกจากตำแหน่งรัชทายาทได้เจ้าประกาศพระราชโองการตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อันใดถึงแม้ข้าจะยังไม่มีความสามารถแต่ข้าก็ไม่ได้ฝ่าฝืนกฎหมายของบ้านเมืองซือถูเย่พูดด้วยสีหน้านิ่งเฉยเจ้ากับไปเย่สั่งโยกย้ายทหารโดยพลการและผิดกฎของทหารอีกทั้งเจ้าไม่ได้มีตำแหน่งใดในกองทัพข้าแค่จะเคี่ยนเจ้าด้วยไม้ตะบอง30 ทีจนกว่าไปเย่จะเขาเงยหน้ามองไปยังเหลียงไท่ฟู่ด้วยสายตาเย็นชาข้าไม่เว้นซูชิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นมาตลอดรับคำสั่งแล้วจากไปทันทีริมฝีปากเหลียงไท่ฟู่กระตุกหลายทีแต่สุดท้ายก็ไม่พูดสิ่งใดออกมาถอยหลังแล้วออกไปด้วยสีหน้ามืดมนเย็นวันนี้เขาคำนวณผิดพลาดไปจริงๆคิดไม่ถึงการใส่ร้ายป้ายสีของอ๋องหนางหวยและคิดไม่ถึงการปรากฏตัวของซือถูเย่และยิ่งคิดไม่ถึงว่าจะยังมีพระราชโองการฉบับที่2ของฮ่องเต้พระราชโองการฉบับที่2นี้ทำลายแผนการเขาจนหมดสิ้นรัชทายาทสั่งโยกย้ายทหารโดยพลการและนั่นถือเป็นการทำผิดกฎหมายอีกทั้งยังถูกทุบด้วยไม้ตะบองเป็นการลงโทษอีกส่วนเรื่องสั่งสอนไม่เคยจำเขามีโอกาสทำนับครั้งไม่ถ้วนครั้งที่2ครั้งที่3เขาได้ชื่อว่ารัชทายาทไร้ประโยชน์นั้นก็สมเหตุสมผลแล้วเขาไม่ยอมอ่อนข้อให้ไปเย่กับซือถูเย่อีกต่อไปแล้วสละแขนข้างเพื่อแลกกับการได้หายใจถึงเวลาพักผ่อนและวางแผนแล้วเซี่ยวหลี่โม่ไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยเพราะเห็นอยู่ว่าซือถูเย่มีโอกาสโจมตีรัชทายาทกับเหลียงไท่ฟู่แค่เปิดเผยจดหมายฉบับนั้นก็พอแล้วเหตุใดเขาต้องเปลืองแรงฆ่าไปเย่และยังเปิดพระราชโองการฉบับนั่นอีกเล่าในเวลาที่เงียบๆนางจึงแอบถามซือถูเย่เบาๆว่าท่านอ๋องยอมปล่อยโอกาสดีๆเช่นนี้ไปแล้วไม่ใช่หรือซือถูเย่ชำเลืองมองนางคราวหนึ่งปกติเจ้าชอบโอ้อวดความฉลาดไม่ใช่หรือเหตุใดเรื่องนี้ถึงไม่เข้าใจเจตนาของข้าเล่าหลีโม่มองแววตาที่เย็นชาของเขาด้วยความตะลึงในหัวของเขาเกิดแสงสว่างขึ้นมาวูบหนึ่งใช่เขาเปิดเผยไม่ได้ก็เพราะว่าตอนนี้ยังปลดรัชทายาทไม่ได้หรือพูดง่ายๆก็คือยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะปลดรัชทายาทถ้าหากว่าเปิดเผยจดหมายฉบับนั้นในตอนนี้เหลียงไท่ฟู่ก็ไม่มีทางหนีรอดไปไหนได้ทำได้แค่ต่อสู้ให้ถึงที่สุดเท่านั้นเพราะฉะนั้นฮ่องเต้อาจจะมีอันตรายได้เพราะว่าถ้าเมื่อใดที่ฮ่องเต้สวรรคตรัชทายาทก็จะได้ขึ้นครองราชย์นอกเสียจากว่ารัชทายาทจะมีความผิดหลายครั้งถึงจะสามารถปลดรัชทายาทออกตามที่กล่าวไว้ในพระราชโองการซือถูเย่กำลังรอคอยให้รัชทายาททำผิดพลาดอีกครั้งดังนั้นเขาจึงทำการเปิดเผยพระราชโองการก่อนอย่างแรกคือทำให้รัชทายาทตกใจกลัวแต่ทำให้เขาไม่กล้าทำตัวเหิมเกริมแต่เห็นได้ชัดว่านิสัยของรัชทายาทมันเป็นความทะเยอทะยานของเหลียงไท่ฟู่รัชทายาทไม่สามารถควบคุมได้อย่างที่สองก็คือแจ้งเหล่าขุนนางให้ทราบว่าเขาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนจะไม่ทำอะไรโดยพลการ
ทั้งหมดที่เขาทำล้วนเป็นการมอบอำนาจของฮ่องเต้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาจึงวางรากฐานที่มั่นคงไว้ในใจของเหล่าขุนนางและราชสำนักรัชทายาทถูกลากออกไปแล้วในตอนที่เขาถูกทหารลากออกไปนั้นยังร้องตะโกนใส่ซือถูเย่ว่าการลงโทษในทางที่ผิดของเจ้ารอให้ท่านพ่อตื่นขึ้นมาข้าจะกราบทูลเรื่องที่เจ้าทำให้ท่านพ่อทราบซือถูเย่ข้าคือรัชทายาทเจ้าไม่มีอำนาจใช้ไม้ตะบองทุบข้าไอ้พวกขยะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะฮองเฮาคิดอยากจะลุกขึ้นมาขอร้องเขาซือถูเย่เหลือบมองนางด้วยสายตาเย็นชาฮองเฮาปวดใจหรือถ้าตอนนี้ปวดใจแล้วก็ท่านค่อยร้องไห้ทีหลังก็แล้วกันคำพูดนี้ช่างใจดำยิ่งนักและไม่ไว้หน้าแม้แต่นิดเดียวเห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจทำลายความปรองดองและการเสแสร้งระหว่างฮองเฮาด้วยการฉีกหน้านางฮองเฮาไม่พูดอะไรเพียงแต่กำหมัดเอาไว้แน่นมากสายตาอาฆาตแค้นของนางมองไปที่หน้าซือถูเย่และเลื่อนไปบนใบหน้าหลี่โม่อย่างช้าลอบสังหารผู้สำเร็จราชการแทนในคราวนี้เดิมทีนางก็ไม่รู้เรื่องอะไรดังนั้นจึงไปขอร้องเซี่ยวหลี่โม่ในตอนที่ถูกไท่เฟยคุมตัวเอาไว้แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเซี่ยวหลี่โม่จะช่วยเหลือซือถูเย่ซึ่งมันทำการใหญ่ของนางพังถ้าไม่ใช่เพราะยังอาศัยการรักษาอ๋องเหลียงจากเซี่ยวหลี่โม่เกรงว่าฮองเฮาคงไม่ให้เขามีชีวิตอยู่ถึงวันพรุ่งนี้แน่นอนฮองเฮาจะยอมให้หลี่โม่มีชีวิตต่อไปหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันทีหลังแต่ว่าในใจของเฉินเซี่ยวเซี่ยวในตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่าจะไม่เอานางไว้นางเกลียดตัวเองเกลียดจวนเฉินเซี่ยวและเขาไม่คิดว่าความแค้นเช่นนี้จะสามารถละลายหมดสิ้นไปได้กลับมาพร้อมกับความแค้นและยังมีผู้สำเร็จราชการแทนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเขาไม่ยอมให้นางมีชีวิตอยู่ต่อไปแน่นอนในระหว่างที่กำลังคบคิดอยู่นั้นก็มีเสียงร้องราวกับหมูถูกเชือดของรัชทายาทดังขึ้นมาเลือดเกือบทะลักออกมาจากดวงตาของฮองเฮานางกำหมัดทั้งสองมือเอาไว้แน่นเล็บมือแทบจะจิกเข้าไปในผิวเนื้อเต็มทีเซียวโล่เย่เจ็บปวดใจเป็นอย่างมากรีบพุ่งออกไปทันทีเมื่อมาถึงตำหนักก็พบทหารกำลังจับรัชทายาททุบตีอยู่ก็รีบเข้าไปผลักทหารผู้นั้นออกทันทีพูดด้วยความโกรธว่าเขาเป็นองค์รัชทายาทนะเจ้าลงมือเบาๆหน่อยไม่ได้หรืออย่างไรหลีโม่กำลังมองดูอยู่เขายิ้มออกมาก่อนจะหัวเราะเซียวโล่เย่เจ้ายังไม่ใช่พระสนมของรัชทายาทแม้แต่ฮองเฮาก็ยังขอร้องมิได้คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะกล้าผลักทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่กล้าท้าทาย